วิธีที่แน่นอนที่จะสร้างศัตรูในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นและวิธีหลีกเลี่ยงคุณทีโอดอร์ โรสเวลล์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ2 สมัยผู้ที่มีบทบาทมากที่สุดในอเมริกาในยุคศตวรรษที่ 20ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง75 ครั้งใน100 ครั้งนี่คือความคาดหวังสูงสุดของเขาแล้วนี่คือคำพูดจากบุคคลที่ได้รับการยอมรับในความสามารถมากที่สุดในยุคนั้นยังคาดหวังความถูกต้องเพียงเท่านี้แล้วคุณล่ะคาดหวังความถูกต้องสักเท่าไหร่หรือคุณคาดหวังความถูกต้องจากผู้อื่นเพื่อนของคุณพ่อแม่ของคุณคนรู้จักของคุณหรือคู่ครองของคุณมากสักเท่าไหร่คุณเดล คาร์เนกีได้เคยกล่าวไว้ว่าถ้าหากคุณสามารถทำได้ถูกต้อง55 ครั้งใน100 ครั้งเขาแนะนำให้คุณไปที่ Wall Street หรือตลาดหุ้นคุณจะสามารถทำกำไรได้ถึงวันละ1 ล้านเหรียญคุณสามารถที่จะซื้อเรือยอชท์ซื้อบ้านคฤหาสน์หรูหรือซื้อสิ่งต่างๆได้ตามใจปรารถนาแต่ถ้าหากท่านไม่แน่ใจว่าท่านจะสามารถทำได้ถูกต้อง55 ครั้งใน100 ครั้งเหตุใดท่านจึงไปกล่าวหาว่าคนอื่นนั้นผิดเล่าเหตุใดคุณถึงไม่ให้อภัยผู้อื่นเหมือนที่คุณอยากให้ผู้อื่นให้อภัยในความผิดของคุณเล่าคุณเดลได้กล่าวว่าพอเขาได้โตขึ้นเขาอาจไม่เชื่ออะไรได้นอกจากสูตรคูณความเชื่อในวันนี้มันจะเป็นจริงตลอดไปอย่างนั้นหรือขนาดความเชื่อของคนเกือบทั้งโลกที่เคยเชื่อว่าโลกแบนก็ยังเปลี่ยนแปลงได้งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการรับรองแล้วมากมายก็ยังมีงานวิจัยใหม่ที่ทำให้สิ่งเก่าๆกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดได้ด้วยเวลาเพียงไม่นานแล้วความเชื่อว่าจริงของท่านเราควรจะยึดมั่นถือมั่นแล้วคอยนำไปตัดสินความเชื่อของคนอื่นนั้นหรือหลายครั้งตัวเราเองก็เปลี่ยนความเชื่อเก่ามาเชื่อสิ่งใหม่ได้แล้วยายเราไปตัดสินความเชื่อของคนอื่นในวันนี้ว่าผิดเล่าการที่คุณไปตัดสินคนอื่นว่าผิดนั่นคุณกำลังทำตัวให้เหนือกว่าเขาคำถามคือคุณมีสิทธิ์อะไรที่เหนือไปกว่าเขาในเมื่อเราต่างก็ทำผิดได้เหมือนกันเพียงแค่ต่างเรื่องราวกันและบางครั้งหากคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาถูกเลี้ยงดูมาเหมือนเขาเติบโตมาเหมือนเขามีสภาพแวดล้อมทุกๆอย่างเหมือนเขาคุณอาจจะทำเหมือนเขาก็ได้มีเรื่องหนึ่งในหนังสือชื่อก้องโลก The Seven Habits of Highly Effective People หรือ7 อุปนิสัยของผู้ที่สำเร็จอย่างสูงของดร. สตีเฟน โควีมีตอนหนึ่งในหนังสือซึ่งดร. สตีเฟน โควีเขาได้เล่าในหนังสือของเขาว่ามีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขานั่งบนรถไฟก็มีผู้ชายคนหนึ่งกับลูกของเขา2 คนได้ขึ้นมาบนรถไฟก่อนหน้านี้บรรยากาศบนรถไฟก็เงียบเป็นปกติเหมือนทุกวันแต่หลังจากที่พ่อเด็กและลูก2 คนนี้ได้ขึ้นมาบนรถไฟเด็ก2 คนนี้ก็ได้ส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวกรีดร้องสร้างความน่ารำคาญให้เกิดขึ้นบนรถไฟขบวนนี้เวลาผ่านไปหลายนาทีเด็ก2 คนนี้ก็ยังไม่หยุดคุณสตีเฟนก็เลยทนไม่ไหวก็เลยไปสะกิดพ่อของเด็กว่าคุณช่วยห้ามปรามลูกของคุณหน่อยลูกของคุณส่งเสียงดังรบกวนคนทั้งขบวนรถไฟแล้วหลังจากพูดจบชายคนนี้สะดุ้งขึ้นมาเหมือนตื่นจากภวังค์แล้วก็บอกว่าโอ้ขอโทษทีผมไม่รู้เลยว่าลูกของผมเนี่ยส่งเสียงดังขนาดนี้พอดีผมกำลังกลุ้มใจมากเพราะว่าผมเพิ่งได้รับข่าวร้ายว่าภรรยาของผมหรือแม่ของเด็ก2 คนนี้เพิ่งสิ้นใจก่อนที่ผมจะขึ้นมาบนรถไฟผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะบอกกับเด็กๆอย่างไรดีจากในตอนแรกด็อกเตอร์ก็อยากจะต่อว่าเขาแต่ในตอนนี้ก็อยากจะเปลี่ยนใจเป็นปลอบใจผู้ชายคนนี้แทนและให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยคุณเดล คาร์เนกีได้บอกว่าการที่คุณไปตัดสินใครนั้นมันก็เหมือนการที่คุณชกไปที่กลางสติปัญญาของเขาดุลพินิจของเขาความภาคภูมิใจของเขาและความเคารพตนเองของเขาผลที่แน่นอนก็คือเขาอยากจะตอบโต้คุณและเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนใจมาเชื่อคุณอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าคุณจะอ้างเหตุผลที่น่าเชื่อถือจากทั้งโลกมาก็ตามเขาก็จะไม่อยากเชื่อคุณเพราะคุณกำลังทำเขาเจ็บใจนั่นเองและนี่คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในการสร้างศัตรูในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนคุณพ่อแม่พี่น้องของคุณเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องลูกของคุณและคู่ครองของคุณก็ตามส่วนวิธีที่จะหลีกเลี่ยงกับเรื่องนี้ก็คือจงหยุดตัดสินคนอื่นและการที่คุณไม่ตัดสินใครนั่นจะนำมาซึ่งความสงบใจให้กับคุณแต่ถ้าหากคุณจำเป็นต้องสอนใครสักคนหนึ่งด้วยความปรารถนาดีจริงๆและคุณเห็นว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์กับผู้นั้นจริงๆคุ
คุณเดลคาร์เนกีได้กล่าวว่ามนุษย์จะต้องสอนเหมือนท่านไม่ได้สอนสิ่งใดที่เขาไม่รู้จงแนะนำเสมือนกับเขาลืมไปแต่ถ้าหากคุณไปตอกย้ำว่าเขาผิดคุณกำลังทำให้ความยอมรับนับถือตนเองที่เป็นสิ่งที่ห่วงแหนที่สุดของมนุษย์ด้อยค่าลงไปเขาจะปกป้องมันและไม่มีทางเชื่อคุณคนเราจะไม่ยอมรับผิดเป็นอันขาดถ้าหากถูกบังคับขู่เข็นให้ยอมรับผิดหรือถ้าทำก็ไม่มีทางทำด้วยความเต็มใจแต่ถ้าหากคุณปฏิบัติกับเขาด้วยความละมุนละไมเขาอาจจะยอมรับผิดกับคุณได้อย่างตรงไปตรงมาและแท้จริงแล้วคนเราก็สามารถเชื่อฟังคนอื่นได้ไม่ยากเลยหากคุณสามารถแนะนำกับเขาโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณแนะนำดีไปกว่าความเชื่อเดิมของเขาหรือความเชื่อเดิมของเขาด้อยไปกว่าความเชื่อใหม่ที่คุณกำลังพูดถึงแสดงให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ฉลาดไปกว่าเขาเราต่างมีความเท่าเทียมกันความเชื่อเดิมของเขาดีอยู่แล้วเพียงแต่เรามาบอกกล่าวอีกความเชื่อหนึ่งและให้เขามีอิสระที่จะตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อสิ่งนั้นด้วยตัวของเขาเองหากคุณทำได้เช่นนี้สิ่งนี้จะไม่กระทบความยอมรับนับถือตนเองของเขาและเขาก็มีโอกาสที่จะตอบรับสิ่งที่คุณปรารถนาจะสอนเขาได้และสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับไม่ว่าเขาจะเชื่อคุณหรือไม่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครความเชื่อนั้นเปลี่ยนแปลงได้เสมอแม้กระทั่งสิ่งที่คุณตัดสินคนอื่นในวันนี้เช่นกันและเมื่อคุณไม่ตัดสินใครสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสงบใจในการใช้ชีวิตให้กับคุณครับสิ่งนี้ฟังดูแล้วอาจจะเริ่มทำได้ยากนะครับเพราะมนุษย์เราถูกฝึกมาให้ตัดสินคนอื่นอยู่เสมอและผู้คนก็ต่างตัดสินกันอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งนี้ฝึกฝนกันได้ครับคุณลองสังเกตดูครับว่าหากคุณลองไม่ตัดสินใครสัก1 วัน1 สัปดาห์หรือ1 เดือนคุณลองสังเกตดูสิครับว่าสิ่งนี้สามารถนำความสงบใจมาให้คุณได้มากแค่ไหนสุดท้ายนี้หากใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย